สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายบุญมิตรเชื้อผาเต่า มาจากโรงเรียนวัดเนินโพวันนี้ผมจะมาบรรเลงนาฏเอกเพลงนาฏบริพัตร2 ชั้น เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ